่วงครอบครัวชูรัตน์เปรียบเทียบกับงานแล้วครอบครัวมีค่ามากกว่าแฟนที่นี่ใช้ได้จริงๆค่ะก็เป็นเพื่อนตายด้วยกันสู้ตายกันมาที่น้องเกิดมาแล้วตัวเล็กมากแล้วก็ทราบว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างด้วยเนี่ยตอนนี้พี่ก็ตกใจเหมือนกันแต่พี่มารู้ทีหลังจากนั้นประมาณสัก10กว่าวันเนาะ10กว่าวันแล้วพี่กลับมารักษาแผลที่พี่ผ่าท้องนะคะก็พอทราบนี่พี่ก็ตกใจมากแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลแล้วพี่ก็เสียใจมากเลยพี่ก็ร้องไห้แต่พี่เป็นคนที่พอเกิดปัญหาแล้วเนี่ยพี่จะเสียใจอยู่ตรงนั้นแป๊บเดียวนะคะแล้วพี่ก็จะสู้แต่หลังจากนั้นพี่จะมีแต่คำว่าสู้อย่างเดียวเลยผมต้องออกจากงานมาดูเราเพราะว่าเขาป่วยมากไม่มีใครจะให้ความใกล้ชิดเช่าเราดูแลเขาเหมือนกับเราดูนะเพราะว่าหลังจากที่หมอให้ความคิดเห็นอะไรมาต้องดูแลใกล้ชิดเลยเราก็ต้องหาคนอย่างนั้นไม่ได้นอกจากสามีภรรยาดูแลกันนะครับป่วยถึงขนาดนั้นแล้วแบบว่าพูดง่ายๆว่าถ้าพลาดนี่เหมือนชีวิตใครคนใดคนหนึ่งเลยนะฮะอะไรอย่างนี้เราต้องอยู่ใกล้ชิดเลยต้องมีคนเสียสละผมก็ต้องแบบออกเถอะงานเดี๋ยวหาใหม่ได้ไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าลูกเมียเนี่ยหางานหาใหม่ได้แต่ภรรยาเราที่เรารักอะรอมาเป็น10ปีอย่างเงี้ยเราจะไปทิ้งต้องเปรียบเทียบกับงานแล้วครอบครัวเรามีค่ามากกว่าแรกๆเนี่ยพี่ก็หยุดการแสดงไปประมาณเกือบปีนะคะพี่ก็เลี้ยงลูกกัน2คนเราก็จะสลับกันเลี้ยงโดยที่ไม่เคยโยนงานมาให้พี่คนเดียวเลยถ้าวันไหนพี่เหนื่อยพี่หนูก็จะดูแลลูกอะไรเงี้ยสลับกันนะคะเขาเป็นคนที่น่ารักมากต้องมีคิดว่าต้องวางแผนนี่คือเรื่องลูกที่เขาจะต้องมีการผ่าตัดมีการเสริมบุคลิกเขานะฮะซึ่งไม่ให้เขาเป็นปอมได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องวางแผนหารายละเอียดต่างๆนะแล้วก็การศึกษาเขาอะไรเงี้ยการศึกษาเขาผมก็ไม่ได้บีบไปเท่าไหร่หรอกเพราะเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วพอให้อ่านออกเขียนได้เป็นคนดีในสังคมก็พอแล้วเป็นชีวิตที่พี่ไม่เคยได้รับความสุขมากมายขนาดนี้แล้วพี่ว่าพี่ไม่รู้สึกว่ามีใครมาบังคับพี่ไม่รู้สึกเลยว่าพี่จะต้องทำอะไรเพื่อใครมากมายแต่ทำขึ้นมานี่เพราะใจพี่อยากทำแล้วสมมติพี่อยากทำวันนี้ 80% ใจพี่กำลังใจพี่พร้อมตัวพี่พร้อมที่จะทำให้กับครอบครัววันนี้ 80% พรุ่งนี้มีกำลัง100%พี่ก็ทำให้100%อีกวันนึงพี่มี 50% พี่ก็ทำคือชีวิตพี่เป็นอิสระมากแล้วมีความสุขมากเลยตอนนี้ความรู้สึกเหมือนเพื่อนและบางทีเหมือนเขาเป็นพี่ชายหรือว่าเป็นคนที่เราไว้ใจได้อะไรเงี้ยนะคะจะร่วมทุกข์ร่วมสุขจริงๆคือบางคนอาจจะร่วมแค่สุขแต่ทุกข์ไม่ร่วมแต่ว่าพี่ถุงเนี่ยร่วมทุกอย่างเลยทั้งสุขทั้งทุกข์นะคะอยู่ด้วยกันมาตลอด